เลขต้องออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องนะคะเรียนเรื่องของหลักหน่วยและหลักอะไรไปคะหลักหลักหน่วยคือเลข10คือเลข2ดังนั้นหลัก10เป็นสีอะไรฟ้านะคะส่วนหลักหน่วยเป็นสีอะไรคะค่ะเป็นเลขนี้เลขอะไรเลขอะไรวันนี้มันออกหาอาหารด้วยความหิวโหยหิวไหมลูกหิวจะหาอะไรกินดีแน่นอนจระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อหรือกินผักกินเนื้อกินเนื้อวันนี้มีเรือพายมา2 ลำโดยจระเข้ก็เห็นเรือ2 ลำมาพร้อมกันและเกิดอุบายในใจว่าวันนี้ข้าจะกินคนบนเรือนี่แหละแต่พอเรือ2 ลำนี้มาถึงจระเข้พูดว่าเจ้าตอบคำถามของข้าให้ได้เดี๋ยวข้าจะปล่อยให้เจ้าพายเรือผ่านไปแต่ถ้าเจ้าตอบคำถามของข้าไม่ได้ข้าจะจับเจ้ากินโดยที่จระเข้ตัวนี้ก็ถามคนทั้ง2 เรือ2 ลำนี้นะคะว่าถ้าให้เจ้าถ่ายว่าข้าจะว่ายน้ำไปทางไหนระหว่างทางขวากับทางซ้ายเรือลำที่1ก็ถ่ายว่าข้าว่าเจ้าต้องพายมาทางว่ายน้ำมาทางข้าทางขวาลำแรกทายว่าขวาใช่ไหมคะแต่ลำที่2บอกไม่เจ้าต้องว่ายน้ำมาทางข้าทางซ้ายแน่นอนไม่ใช่เดี๋ยวฟังกันสิจระเข้บอกว่าถ้าฝั่งไหนทายถูกก็จะไม่ถูกกินใช่ไหมแต่ถ้าฝั่งไหนทายผิดโดนกินจระเข้มองสิฝั่งไหนคนเยอะกว่ากันฝั่งนี้เห็นเรือลำนี้ไหมก็เลยว่ายน้ำไปทางนู้นไปว่ายไปหมายความว่าใครตอบผิดเรือลำนี้ตอบผิดใช่ไหมคะจระเข้ก็เลยกินเรือลำนี้เรียบร้อยเห็นไหมว่าจระเข้นั้นฉลาดจระเข้เลือกให้ลำไหนตอบผิดลำไหนผิดลำนี้กี่คนลำที่มีกี่คน2 คนตอบผิดเพราะจระเข้อยากกินเยอะหรืออยากกินน้อยดังนั้นเรื่องนี้นะคะก็มีข้อคิดด้วยสอนให้รู้ว่าจระเข้ที่หิวโหยเป็นไงฉลาดไหมคะคนที่มีความเฉลียวฉลาดมักจะเอาตัวรอดได้เนาะแล้วนักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมจระเข้
นี้ถ้าเปลี่ยนจากคนเป็นอย่างอื่นล่ะขอบคุณมากครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเป็น2 ชิ้นอันนี้เนื้อหมูกี่ชิ้น3 ชิ้นอันไหนมากกว่ากัน3ฝั่งนี้มีฝั่งไหนน้อยกว่ากัน2 ชิ้นถ้านักเรียนเป็นจระเข้นักเรียนอยากกินเยอะหรืออยากกินน้อยไหนใครว่าอยากกินเยอะยกมือทุกคนเลยโอเคค่ะลงจระเข้ต้องเลือกกินเยอะหรือกินน้อยแน่เลยเยอะงั้นปากของจระเข้หันไปทางไหนดีหันไปทางไหนดีชี้บอกทางคุณครูหน่อยทางไหนคะจระเข้ก็เลยหันปากไปหาเนื้อ3 ชิ้นตรงนี้กี่ชิ้นคะ6 ชิ้น6 ชิ้นอีกอันเป็นเนื้อกี่ชิ้นคะเนี่ย5 ชิ้นเดี๋ยวคุณครูติดเนื้อ6 ชิ้นไว้ฟังนี้นะคะอีกฝั่งเป็นกี่ชิ้นแน่นอนเท่ากันไหมเนี่ยใครมากกว่ากัน6 หรือ 5 มากกว่ากันดังนั้นจระเข้จะกินมากหรือกินน้อยหันปากไปทางไหน5 หรือ 6ชี้หันทางไหนจระเข้หันปากไปทางไหนหันตามไปทางไหนจระเข้ก็จะหันหาเลข6เบอร์6นะคะคราวนี้เห็นหรือยังคะว่าจระเข้นั้นมีปากกว้างๆหันไปหาค่ามากหรือค่าน้อยดังนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านแบบนี้ปรบมือค่ะเยี่ยมมากเมื่อกี้ที่เราอ่านไปเครื่องหมายนี้เรียกมาเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายอะไรน้อยกว่าเวลาเราอ่านเราอ่าน2 น้อยกว่า3เห็นไหมคะแปลว่าเครื่องหมายโดยมันจะหันปากไปหาค่าที่มาเห็นไหมคะค่าที่ไม่ได้หันคือค่านั้นน้อยกว่าเข้าใจไหมคะส่วนอันนี้เรียกว่า6 มากกว่านี่เลยเรียกว่ามากกว่าขออีกรอบหนึ่งเครื่องหมายนี้เรียกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าอันนี้เรียกว่ามากกว่าโอเคเอาปรบมือ1 ครั้งปรบมือ2 ครั้งได้ไหมคะไม่ได้ต้องดูตัวที่2 3กับหลักหน่วยตรงนี้ใครมากกว่ากันและ2อ่านให้เลือกติดให้คุณครูได้ไหมลองเลือกดูนะคะเลือกลองติดดูถูกต้องไหมคะเยี่ยมมากข้อนี้ทำเป็นไหมฟังอย่าเพิ่งไปนะฟังถูกต้องไหมคะคราวนี้คุณครูจะถามฟังว่าทำไมฟังให้เครื่องหมายมากกว่าฝั่งนี้คะเพราะอะไรนะตอบถูกแล้วคุณบอกว่าเยอะแต่ในทางคณิตศาสตร์คุณครูใช้คำว่ามากกว่าปรบมือดังๆให้เลยเก่งมากคราวนี้เรามาอ่านพร้อมกันจริงๆแล้วมันคือเครื่องหมายหน้าตาแบบไหนคะใช่หน้าตาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะ
บมือหาเพื่อนร้องดังๆ น้อยกว่า62 ปรบมือค่ะ เพื่อนปรบมือให้ด้วยนะคะปรบมือค่ะทุกคนชูเครื่องหมายที่ตัวเองได้ขึ้นมาติดเอาไว้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนกลุ่มที่1เดินมาติดนะ ตรงไหนก็ได้ข้อไหนก็ได้ แต่เราต้องดูเครื่องหมายของเรา บางคนได้เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า บางคนได้เครื่องหมายอะไร บางคนได้อะไรนะ น้อยให้เรียนรู้แล้วก็ติด21น้อยกว่า23 51มากกว่า48